แม้เป็นสารคดีบันทึกเหตุการณ์จริงหากหลายเสียงเคลื่อนไหวของตัวละครใน2215เชื่อบ้ากล้าก้าวมาจากการทำเสียงเพิ่มเติมทั้งเสียงวิ่งของตูนบอดี้สแลมเสียงรับเงินไปจนถึงเสียงสวมถุงมือแพทย์รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ช่วยให้ภาพยนตร์สมบูรณ์ขึ้นจากการที่ไม่สามารถบันทึกได้ขณะถ่ายทำจริงเป็นหน้าที่ของสุภวิทย์ โพวิจิตร Foley Artist นักสร้างเสียงภาพยนตร์รุ่นใหม่วัย 27 ปีที่เข้าสู่อาชีพนี้จากการหลงไหลศาสตร์ของเสียงประกอบในฐานะนักเรียนหนังสั่งสมประสบการณ์จนกระทั่งมีหลายผลงานดังทั้งแอปวอร์แอปชนแอปและกระเบนราหูหนังไทยเรื่องแรกที่คว้ารางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเวนิสครั้งที่ 75 รวมถึงภาพยนตร์จากหลายประเทศเช่นในแถบเอเชียและอเมริกาผมเป็นนักแสดงทางด้านเสียงมากกว่าก็คือเราแสดงออกมาทางเสียงเราแสดงอารมณ์ทุกอย่างความรู้สึกอะไรออกมาทางเสียงที่เราทำขึ้นมาเลยครับโอเคมันอาจจะประดิษฐ์เสียงมันก็ใช่แหละครับแต่ว่าบางอย่างมันบียอนคำว่าประดิษฐ์ไปแล้วมันมากกว่าคำว่าประดิษฐ์ไปครับเรากลายเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แบบเราต้องเพอร์ฟอร์แมนซ์ให้ซิงก์กับนักแสดงเรามองมันแค่เป็นแบบตัวแม้เป็นสิ่งจำเป็นในภาพยนตร์หากปัจจุบันอาชีพ Foley Artist ในไทยกลับมีคนทำเพียงราว10 คนเท่านั้นเนื่องจากไม่มีหลักสูตรสอนในระดับมหาวิทยาลัยต้องอาศัยความช่างสังเกตจดจำเสียงและมีความคิดสร้างสรรค์เพราะเสียงประกอบบางอย่างไม่สามารถบันทึกได้เช่นเสียงนกบินที่ต้องใช้ผ้าผูกไม้สะบัดตามจังหวะเสียงกีบเท้าม้าจากกะลาห่อด้วยผ้ายีนไปจนถึงเสียงเคลื่อนไหวของตัวละครที่ต้องแสดงจริงต้องบอกว่าการเป็น Foley Artist นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะว่าการทำเสียงแต่ละอย่างนี้เรียกว่ามีรายละเอียดมีดีเทลค่อนข้างเยอะครับอย่างคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าแม้กระทั่งแต่เสียงการเดินเพียงอย่างเดียวเนี่ยมีมากเป็นร้อยเสียงครับรองเท้าแต่ละคู่แต่ละอย่างนี่ก็เรียกว่าจะต้องใช้แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นส้นสูงหรือว่าผ้าใบเองหรืออย่างตัวคุณบิ๊กเองเนี่ยแม้กระทั่งการเลือกใช้รองเท้าถึงขนาดว่ามันต้องมีการจูนเสียงกันด้วยเหมือนอย่างคู่นี้เป็นต้นใช่ไหมฮะอันนี้เป็นยังไงบ้างครับก็อย่างคู่นี้ใช่ไหมครับเรารู้ว่าเสียงเดินเนี่ยมันใช้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าข้อเสียของรองเท้าคู่นี้คือมันจะมีเสียงในตัวรองเท้าเองเนี่ยครับเสียงซึ่งเราไม่ต้องการเราก็เลยต้องมากำจัดเสียงไอ้ตัวเนี้ยออกเพื่อที่จะเอาเสียงเดินอย่างเดียวเดินยังไงให้มันดูแบบเดินอยู่กับโฟลี่ที่ดีต้องเป็นคนช่างสังเกตครับต้องเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับสิ่งนั้นๆน่ะหมายถึงว่าเรามองเห็นว่าอันเนี้ยแต่จริงๆแล้วสิ่งของอันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องเอาไอ้หญ้ามาทำก็ได้หรือเราไม่จำเป็นต้องเอาน้ำแข็งมาทำเสียงน้ำแข็งก็ได้มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างให้เราแบบคิดนอกกรอบไปอีกอะครับแล้วโฟลี่ของต่างประเทศก็จะมีเยอะครับแต่ว่าเขาจะทำในรูปลักษณะของการเป็นฟรีแลนซ์หมายถึงว่าเขาจะไม่อยู่ตามบริษัทอะครับเขาจะมีคนที่เป็นคนทำ Foley Artist คือ Foley Artist มันไม่สามารถเรียนรู้ได้ในห้องเรียนธรรมดาใช่มันก็คือเอาเหล็กแม้เป็นเสียงเล็กๆที่หลายคนมองข้ามหากงานสร้างเสียงภาพยนตร์กลับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่จะช่วยเติมเต็มมาให้หนังสมบูรณ์ได้โดยเฉพาะกับหนังแนวดราม่าและโรแมนติกซึ่งต้องใช้เพื่อส่งให้การแสดงของนักแสดงโดดเด่นยิ่งขึ้นมากกว่าการใช้ซาวด์เอฟเฟกต์และดนตรีประกอบกวินภพ พันธุฤกษ์ ไทย PBS รายงาน